มันเป็นรถในฝันน่ะคือชอบคันนี้มาแบบนานมากๆแล้วแบบก็ลังเลมาตลอดที่จะแบบซื้อแต่ด้วยแบบหลายๆอย่างบวกกับจังหวะมาเจอที่พรีเมียมคาร์ฮีโร่พอดีรถสวยมากแล้วเป็นสีที่อยากได้แล้วราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีกว่าที่อื่นก็เลยตัดสินใจเลยค่ะต้องมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าพรีเมียมคาร์ฮีโร่เนี่ยเขาให้อาซิสแตนท์เราเขาให้รถสไลด์เราเขาให้ประกันวารันตีเราคือแบบเหมือนจะมีผู้ช่วยอ่ะมีปัญหาก็คือไม่ต้องโทรหาแฟนแล้วนะเดี๋ยวนี้จะโทรหาพรีเมียมคาร์ฮีโร่เลยก็คือจบรถเสียยางแตกโทรหาเขาจบทีเดียวง่ายกว่าค่ะวันนี้ก็มีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมาคอนแฟร์ด้วยแบบบรรยากาศน่ารักมากๆตอนนี้ตื่นเต้นสุดๆแบบอยากจะขับรถไม่ไหวแล้วเราเป็นคนไม่เคยซื้อรถมือสองเองเพราะปกติเนี่ยคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนจัดสรรแล้วก็ซื้อแล้วก็เป็นคนแบบดูให้ทุกอย่างเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เขาก็กลัวว่าเราจะโดนหลอกแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยเลือกเองตัดสินใจเองแต่เราก็มีด้วยหลายเหตุผลมากเหมือนกันที่ว่าทำไมเราถึงเลือกที่นี่ว่าอย่างแรกเนี่ยบริษัทเขาว่าน่าเชื่อถือมากเขาเนี่ยได้ประกันจากศูนย์ชั้นนำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนที่แบบคือเขามีประกันจากศูนย์ให้อ่ะคือมันน่าเชื่อถือมากกว่าแบบไปซื้อข้างนอกแล้วแบบนึกออกไหมคะไม่มีประกันอะไรเงี้ยแล้วตัวเขาเองอ่ะก็ยังประกันให้เราเพิ่มอีกต่างหากอีกปีนึงจักก็เลยเลือกที่พรีเมียมคาร์ฮีโร่คือมันคลาสซี่อ่ะค่ะมันแบบมันออกมานานมากๆแล้วใช่ไหมมันก็ยังเท่อ่ะขับแล้วมันดูเป็นคนเท่สวยมากๆจริงๆแบบชอบมานานมากๆอุ๊ยถ้าบอกชื่อไปเขินเหมือนกันนะคะชื่อเฉากล้วยเพราะว่าสีดำหมดเลยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไลฟ์สไตล์จ๋าเนี่ยไปกับสุรินทร์ก็คือต่างจังหวัดบ่อยรถที่เหมาะเนี่ยมันควรจะเป็นรถ SUV คันใหญ่ๆคือแต่ก่อนเคยขับรถสปอร์ต2ประตูก็ขับมาแต่ตั้งแต่เราเริ่มเปลี่ยนมาเป็น SUV เนี่ยมันขับมันมากๆแบบมันไม่ค่อยเหนื่อยตัว G63 ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์เลยลุยใส่ลุยสุดๆเหมาะมากค่ะการขับไปบ้านที่ต่างจังหวัดการขายรถมือ2ต่ออ่ะเราจะต้องถ่ายรูปต้องลงตามโซเชียลเพจต่างๆไม่ว่าจะเว็บไซต์ IG หรือแบบมันก็มีหลายช่องทางเดี๋ยวนี้แต่ด้วยความที่เราไม่มีเวลาด้วยการที่ไปฝากขายกับพรีเมียมคาร์ฮีโร่อ่ะมันง่ายมากมันแค่เอารถไปให้เขาถ่ายรูปให้เขาจัดการโปรโมทให้แล้วที่สำคัญเนี่ยราคาดีมากๆไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายที่พรีเมียมคาร์ฮีโร่เนี่ยจบที่เดียว Bring Your Dream Car to Life ค่ะเปลี่ยนรถในฝันให้เป็นคันจริงค่ะ You love me,